ราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เฮามาบอจังกิโลครับวันนี้5คนเหมาทั้งบอดูซิใครจะได้เยอะกว่ากันรอติดตามผลงานสักครู่ครับผมไปมาแล้วเอ้ยตักได้ก่อนนั่นได้สิเจ๊จำแรกแห้งหมานมาละไผ่ลบก่อนไผ่แค่เอาตัวไงเขาเจ้าโกนค่ะมันมีหรอกเข้ากันนะลูกเขยไม่ได้ปลาเดี๋ยวเอาให้เขาเจ้าเดี๋ยวก่อนนะเขาเจ้าปล่อยนะ ทำไมมันตัวเล็กอย่างนี้ล่ะจ๊ะไม่ใหญ่เลยนะเข้ากันหมดยกแบบเข้ากำเป็น5 กิโลมันก็อีลำเลยจับน้อยกับแบบมีแน่สวยงามอะไรอ่ะอันนั้นไม่ใช่ปลานิลนั่นน่ะตัวนั้นน่ะไหนไม่จำนั่นแหละอ๋อยี่สกเหรอปลาสร้อยตี 5กะถ้าเป็นบ่อเหมาเนาะตายแล้วนายเขยถ้ามันเข้ากับหมกอี้เนี่ย พอเจ๊หมอมรถตักบุ้ม ที่มอมตักมาแล้วตั้งแต่เดียวแล้วกันไล่หนีนะคะเอาเถอะไหนละเดี๋ยวยกสีตักผมเป้รอบละ5-6 โลกะรอบนี้ได้มาสัก3-4 โลเนี่ยเราตะกี้กันนะเราตะกี้นี่เป็น5 โล 6 โลไม่ยกหัวขึ้นอย่างเงี้ยเหรอพออย่าใช้ยกจับป้อมแป้เขาละผู้เอียวจับ6 ศอกมาตึงดีไปโยกจังใดดิ บอดเฮ้ยบอดตายแน่ตายเล็กตายตายง่ายๆคนรุ่นนี้แล้วนี่ดูของเขาดูของเขาตั้งแต่น้อยเป็นนานมานี่น้อย เฮ้ยนั่นปลาอย่างนั้นอ้วน เอาหัวเทียมปล่อยลงไปเด้อ ยี่ซกกะยี่สกจ้านนจัน ปล่อยกันเด้อน นจันก็ยี่สกหูอยู่ในนี้ เอาหัวเทียมแบบนี้เด้อปล่อยก่อนการข้าวบอเหมาคนไปเสียเนาะโอ้ยถ้าบอเหมาเป็นตะอี้นี่เมี้ย2 ตัวแล้วเดี๋ยว ก็ กัน จะล่ำจะลื้อกันนะข้าวบอเหมากับพี่นะตักต้มหมดเลยทำไมเราต้องลงมาด้วยล่ะนาย เดี๋ยวก่อนค่ะแต่คือข้าวบอเหมานี่ไม่ได้ซอสหินเนี่ยเจ้าไม่ได้ใส่ตาเอาเพื่อนนะจ้ากินของน้ำขึ้นมา อันนี้คือพักนกก่อนนะหายเหนื่อยก่อนหายเหนื่อยก่อนแดงถึงจะยกใหม่รับแล้วปล่อยไปตัวไหนนะน้ำมันเป็นเขานี่ช่วยเหลือมใดวะ2 คนก็ อยากให้เป็นหมอเหมาเนาะหมอที่เขาเหมากันอ่ะ
จังรวมกับราคากับลดลงน้อย ต้องลงผ่านเอาเจ้าของบอกกับอยู่นี่เลยฉันก็ได้ไม่เยอะนะเนี่ย ฉันก็ยกได้ทีละ4-5 โลเองอ่ะ ทีละ2 ตัวพองานนี้เราไม่โลภนะได้ยินไหมงานนี้คือเราไม่โลภนะงานนี้นะ ขนาดบาโลบยกเอาเอ๊ะ ไม่โลภนะ กำลังได้ต่อ ว้ายหยาบขายคนแก่หยาบขายมาก ถอย ล่องมันตั้งนั่นน่ะกำลังได้5 กรัมพออีกเลยดีกว่า มันลมอ่ะลมมาก ล่องลึกๆอ่ะมันมีล่องนึง เป็นร่องอย่างนี้ มาขึ้นมาเจ้าใหม่ที่ มีกี่ตัวจะรอบมีกี่ตัวจ้า เราได้3 กรัมมาดูพอหมอเนี่ยบอกว่าก็ตอนนี่ ลากกับนี่ ลาบก็มีลาบฟ้าฝาหน้าก็อิดบ่ ยกอยู่ที่กันได้อ่ะเป็นเล็ดเด็กคนไหน เป็นคนดีมไรอย่าใส่ก่อน เอาไปทำเป็นใจคน แต่ละคน มีแต่คนเขาได้นักแหละ ตัวกันได้กันนี่ แต่อ่านก็เป็นเหมือน5-6 โลบน ตัวมาอ่านเพราะใครอ่ะมันเห็นก็มึงมาเข้าอย่างของโกแลมเหลียไปเข้าของคนอื่นทางตาบัดนี้ปลาหมอจะบุย ว่าได้คนอื่นตกเก่าก็เต็มเหมือนกัน จะเต็มกะละมังแล้วนะจ๊ะจะได้50 โลแล้วจ้ะว้า ยกเลยอ่ะมันเอาแต่ของเด็ดอ่ะ โหเจะแดง โอ้ยไปก่อนสับมันนาอยู่นะเอาละครับรอบแรกเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปลาขึ้นไปเก็บก่อนนะครับผมได้ไหมได้ไหมได้ไหมหมอเจอบ่อเหมาจะอีกันเนาะ ลูกปลาพันปลาหัวขำเลย บ่อคำก็มอกแกงไงเฮ้ย ได้อยู่อันนี้อยู่ในเต็มกระชังอ่ะ100 โลได้ครับคนน่ะ เธอจะมาติดทำไมจ๊ะ มันได้ตักขึ้นมาเป็นนั่นน่ะเฮ้ยบอสเอาจับกูอัดไปเลยไม่สมศักดิ์ศรีนะลูกแกต้องคอยนะ อย่าตกหวยแล้วเอ้ามีเจ้าเอาไปว่ะหน้าหลงคนอีกใช่เลยกะ ช่างทำกับฉันได้เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าก็เลยรู้ว่าเนี่ยตรงนี้ตะเกียงเลี้ยงข้าวกันเลยแล้ว
ไม จะวาวครับ ป่ามันสะดุ้งอย่าใส่อะได้4 ตัวเห็นแต่เราเนี่ยป่ามันเริ่มนอนแล้วไงมันเริ่มนอนเดี๋ยวสูบน้ำแห้งมาเลยเกี่ยวเอาหมด ไปข้างหน้าหน่อย นะ2 รอบนะ เมียจับงูเมีย แต่ละคนโอ้ยเหลือ2 ตัวเองอ่ะมันไปทางนู้นหมดเลยอ่ะมันตกใจพี่ชัยอ่ะ ได้น้อยลงติ๊กๆแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นักหนา ดูซิวันนี้ยอดใครจะได้เยอะกว่ากัน เดี๋ยวกลัวขึ้นดอยไปแจกบ่าวน้อยอีก ป่าไปพุ่นหมดแล้ว คนเท่านี่นะป้อมปล่อยป่ามาตั้งเพ่พองอ่ะพอละเอาตัวใหญ่ๆมาตั้งเพ่ตัวน้อยๆไปละปื๊ดอันนี้พอละหัวคำกระดัก จำตัวคัดไซส์อะต่ำเปิ้ล5 เซน 6 เซน ถูกว่าเราโอ้ว่าช้าๆในบัตรทายามมากเครื่อง ไว้ทำไมรอบนี้ ได้เหลือตัวเดียว รอดหมดเลย1 ตัว 2 ตัว 3 4 5 อยู่ 3 ตัว 2 ตัวแล้วหลอดไป1 ตัวน้อย ขนาดเลยจะต้องไว้พุ่นละครับ ไว้ หัวปักนี่ เข้า5 ตัวหลอดไม่เห็น2 ตัวมันหลอดตาซิปได้กับเอานะ ดู กุ้งทั้งนั้นอ่ะ กุ้งพี่ กุ้งเยอะแยะเลยกุ้งได้ไหม ว้าวรอบนี้เยอะ ว้าริมพื้นป่าเขาห้อยเขาเป็นตีขนาดอะไร มันตัดซิปอะเจ้าหรือธรรมดาเดี๋ยวทาบอมเหรอเดินทาบอมหมอมาแล้ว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 ดึงอย่างเดียวครับขาดเป็นขาด สู้ตาย สู้ตายอย่างนี้สู้ตายให้มาได้สัก300-400 โลยิ่งชอบไว้ยังโดดออกอยู่
ปูดกะ มันออกหูปูด ตัวใหญ่ใหญ่นี่สงสัยจ๊อกไว้ก่อนอะ เริ่มจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะจ๊ะ ติดเอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสรุปผลปลาให้กับพี่น้องได้รับชมสักครู่ครับผมเอาละครับเจ๊บทสรุปของเราวันนี้นะครับผมสำหรับของผมได้168กิโลเจ๊แดง158เจ๊หม่อม188ใช่ไหมฮะเจ๊หม่อม188เจ๊บอส186เจ๊หม่อมอันดับ1ครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม